ผมต้นอลอนซ่าผมวันนี้ก็นี่เลยครับรถใหม่ป้ายแดงหอมๆครับนี่เลยนะคาวาซากินินจา400นะครับรถใหม่สดๆร้อนๆนะของค่ายคาวาซากิครับวันนี้ลูกค้ามาทำอะไรครับผมนี่เลยครับขาดไม่ได้ครับนี่เลยครับเป็นชุดกันขโมยนะฮะดิจิตอลดูเวนะฮะจากค่ายอลอนซ่านะครับตัวนี้เป็นระบบหน้าจอเป็น LCD ระบบสั่นเตือนที่รีโมทด้วยครับนี่เรามาดูข้างในครับก็จะมีเรื่องของกล่องเสียงนะคันนี้ติดตั้งรอไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อในการไม่เสียเวลาในการทำคลิปนะครับรีโมทเช่นเดิมครับมีมาให้ทั้งหมด2ชุดนะครับเห็นไหมครับมีให้2ชุดนะครับเรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับรอเลยนะครับนี่ฮะนินจา400นะฮะฟังก์ชันพิเศษนะสั่งสตาร์ทที่รีโมทได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องเปิดกุญแจครับเอาออกครับนะฮะกดครับกินแล้วกดล็อกไว้นะครับมากดล็อกไว้กดล็อกก่อนครับกดสตาร์ท2ครั้งครับครั้งแรกครับปุ่มนี้นะครับครั้งแรกมีไฟโชว์นะครับอีกครั้งติดเครื่องเลยครับโอ้โหนะฮะรอเลยครับสตาร์ทที่รีโมทได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องเปิดกุญแจนะฮะล็อกเครื่องจะได้ปกตินะสตาร์ทรีโมทก็ปลดล็อกเลยครับยังไม่พอครับยังมีฟังก์ชันเนี่ยฮะสามารถล็อกรถได้ด้วยนะครับล็อกรถนะฮะปุ่มล็อกรถนะฮะตัวนี้คือปุ่มล็อกรถนะครับสามารถล็อกรถแบบมีเสียงและปิดเสียงได้ด้วยนะครับอันนี้ล็อกมีเสียงนะครับครั้งแรกจะมีคนนะครับขยับรถหรือว่ามีการแตะต้องรถนะครับจะมีระบบเตือน1ครั้งครับเห็นไหมครับมีไฟโชว์นะครับรถมีไฟโชว์นะครับรีโมทก็จะมีทั้งเสียงและสั่นนะเตือนรอครับก็อีกครั้งจะร้องเลยครับประมาณ50 วินาทีนะครับนี่นะฮะโอเคครับตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของนะฮะล็อกรถแบบเมื่อกี้ที่มีเสียงดังนะครับอันนี้เราล็อกแบบปิดเสียงได้ด้วยนะครับฟังก์ชันนี้ครับกดล็อกซ้ำครับแล้วกดล็อกอีกทีครับนี่ครับจะมีกีดปิดอยู่ครับอันนี้คือฟังก์ชันแบบโหมดปิดเสียงนะครับนี่ครับดูครับรถจะมีแค่ไฟโชว์นะครับเห็นไหมครับฟังก์ชันนี้ยังล็อกเต็ม 100% เหมือนเดิมนะครับแต่แล้วครับรีโมทก็จะมีเสียงและสั่นนะฮะครับดูครับระบบเนี่ยทำงานเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับโอเคต่อเลยครับไม่ว่านะฮะในโหมดนี้นะครับไม่ว่าเราอยู่ล็อกรถแบบปิดเสียงหรือเปิดเสียงนะครับตราบใดนะสมมติเราโดนกุญแจต่อตรงแม้กระทั่งกุญแจเดิมนะมีการแทงกุญแจแล้วเปิดต่อตรงครับหรือว่าจะขโมยรถเรานะครับรถจะมีนะฮะฟังก์ชันที่ระบบตัดดับอัตโนมัตินะครับแล้วจะมีเสียงร้องครับนี่ครับมีระบบตัดดับอัตโนมัตินะครับเห็นไหมครับตัดดับหมดเลยนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับรีโมทก็จะมีระบบสั่นเสียงเตือนนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับแล้วก็ระดับสัญญาณนะรองรับไกลถึง300 เมตรนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับตัวนี้ยังมีตั้งระดับการเตือนนะเป็น5 ระดับการเตือนนะขออภัยด้วยครับแล้วก็เป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับผมนี่เลยนะนินจา400นะครับนี่ครับโอเคครับโอเคครับเพื่อนๆท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้เลยครับผมก็วันนี้สาธิตนะฮะนินจา400นะครับรถใหม่ป้ายแดงของค่ายคาวานะรีวิวการติดตั้งและการขโมยจากอลอนซ่านะครับผมโอเคครับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ